เดอร์ชาแนลครับตอนนี้ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ อุทยานแห่งชาติแหลมสุด อุทยานแห่งชาติเนี่ยตรงกลางนั้นน่ะ สนามกอล์ฟตตรงกลางนั้นพี่แกบอกว่าเป็นสนามกอล์ฟนะสวนอุทยานแห่งชาติแหลมสุดระนองครับตรงนั้นมันเป็นสนามกอล์ฟนะเขาบอกว่าถ้าน้ำมุดน้ำมันลดอ่ะมันเดินไปได้เลย เดินไปได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดินไปได้ไปตีกอล์ฟได้เป็นเหมือนทะเลสาบเลยแต่จริงๆมันเป็นทะเลน้ำจืดไม่ใช่ทะเลเห็นมันแต่ว่ามันเป็นช่องที่น้ำทะเลเข้ามาได้เราเดินมาดูบ้านไหนเนาะคือมันแรงมากที่ลมมันแรงที่สวยก็คือตรงนี้นะแล้วก็มองไปครับสวนอุทยานแห่งชาติแหลมสุดกี่นาทีแล้ว1 ครึ่งยังไม่จบ เด็กดาวเดินไปแบบว่าตอนเย็นๆนะอะไรนะตอน4-5 โมงเย็นตรงนี้น่าจะสวยมากเลยน่าจะตกทางนี่ครับเที่ยวตรงนั้นให้แบบว่าเพื่อนที่มาเที่ยวแล้วก็พาไปมาเที่ยวพามาที่เขาพาไปกันนี่ครับถ้าเมื่อตอนเย็นๆพาไปยกตุ้มๆเลยอ๋อพระอาทิตย์มันจะตกฝั่งนู้นเลยแล้วแสงแถวนี้จะเป็นส้มๆนะโอ้สุดยอดเลยกี่นาทีนะ2 ครึ่ง2 ครึ่งต่ออีก30 วิก็นี่ครับสวนอุทยานสวนอุทยานเขาแหลมใหญ่นั่นที่อื่นแล้วแหลมสนนี่มอไซค์แบบเขาจะพยายามช่วยเหลือพระเจ้าในสถานที่เล็กๆมอไซค์สนามได้พระเจ้าพยายามเชื่อเลยแบบไฟโปรยปลายจันทร์คือผู้ที่รอดชีวิตผ่านสะพานนี้ไปเนี่ยประมาณนี้ครับอุทยานที่เขาแหลมสุดนะครับเที่ยวได้เลยปักหมุดใน GPS นะครับปักหมุดใน GPS แล้วขับรถวิ่งมาได้เลยเพราะว่าก่อนจะถึงทางเข้ามามันมี